ทรายแมวภูเขาไฟทรายเบนโทไนท์ทรายไม้สนทรายเต้าหู้และยังมีทรายแมวอีกมากมายหลายแบบจนเลือกไม่ถูกกันเลยใช่ไหมล่ะครับผมเองก็เคยไปยืนงงเลือกไม่ถูกเหมือนกันวันนี้เลยจะมาแชร์ประสบการณ์และวิธีการเลือกทรายแมวที่เหมาะกับน้องแมวของคุณกันครับใครที่เลี้ยงแมวอยู่น่าจะทราบว่าน้องแมวนั้นค่อนข้างจู้จี้จุกจิกกับการเข้าห้องน้ำพอสมควรเลยโดยเฉพาะหากทาสอย่างเราเตรียมทรายได้ไม่ถูกใจแล้วก็อาจจะถูกประชดด้วยการถ่ายข้างๆกระบะเพื่อบอกกับทาสอย่างเราว่าฉันไม่ชอบทรายนี้ไปหาอันใหม่มาเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลยเจ้านุชฉะนั้นเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวทาสอย่างเราควรที่จะต้องรู้ว่าจะต้องจัดเตรียมทรายแมวแบบไหนกันดีซึ่งทรายที่ขายกันนั้นแบ่งได้ดังนี้ครับแบบแรกทรายแบบไม่จับตัวทรายแบบนี้ไม่ค่อยได้รับความนิยมในบ้านเราครับต่างประเทศอาจจะพอมีขายอยู่บ้างแต่ในบ้านเราเรียกว่าแทบจะไม่มีใครใช้เท่าไหร่เพราะการทำความสะอาดนั้นจะต้องทิ้งทรายทั้งกระบะเลยไม่สามารถตักเฉพาะฉี่น้องออกได้อย่างไรก็ตามทรายแบบคลาสสิกแบบนี้ก็พอมีข้อดีอยู่บ้างเช่นราคาที่ถูกกว่าอาจจะปลอดภัยกว่าแบบจับตัวเล็กน้อยหากน้องแมวเผลอกินเข้าไปทางนี้ก็ไม่ควรปล่อยให้น้องแมวทานทรายเข้าไปนะครับเพราะไม่ว่าทรายแบบไหนก็อันตรายอยู่ดีไม่ต้องคอยตักฉี่ออกจากกระบะแต่ตักเฉพาะอึก็พอล้างกระบะง่ายกว่าและสามารถใช้กับกระบะทรายแมวแบบตะแกรงได้สำหรับคนที่ไม่อยากคอยตักอึนั่นเองครับถัดมาเป็นทรายแบบจับเป็นก้อนหรือที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับชื่อทรายแมวเบนโทไนท์แบบนี้ได้รับความนิยมมากในบ้านเราเพราะสะดวกในการใช้ราคาไม่แพงมากแต่ปัจจุบันก็ต้องคอยดูส่วนผสมหลักด้วยนะครับเพราะทรายแบบนี้ก็มีหลายเกรดหลายราคาเช่นกันอย่างเช่นทรายแมวภูเขาไฟคือการนำแร่หินจากภูเขาไฟหรือเบนโทไนท์ 100% ไม่ผสมสารเคมีใดๆมาบดเป็นเกล็ดซึ่งทรายแบบนี้มีคุณสมบัติดูดซับน้ำสูงอีกทั้งยังมีปฏิกิริยาเคมีของกรดและด่างจึงช่วยในเรื่องของการกำจัดกลิ่นได้ดีทำให้ทรายเกรดนี้อาจจะมีราคาสูงกว่าปกติโดยขึ้นอยู่กับคุณภาพการกรองฝุ่นออกจากตัวทรายด้วยส่วนเกรดที่รองลงมาจะเป็นทรายเบนโทไนท์อัดก้อนคือการนำผงเบนโทไนท์ที่เหลือจากการบดในอุตสาหกรรมมาอัดเป็นก้อนกลมๆทำให้ได้คุณสมบัติการจับตัวและราคาถูกแต่ข้อเสียก็คือไม่เก็บกลิ่นทำให้ต้องมีการผสมสารเคมีที่ให้กลิ่นหอมลงไปและผู้ผลิตบางรายอาจจะลดต้นทุนด้วยการนำผงซีเมนต์ผสมกับผงเบนโทไนท์ก่อนจะอัดเป็นก้อนทรายแบบนี้อันตรายกับแมวมากๆมีทั้งฝุ่นทั้งสารเคมีฉะนั้นทรายชนิดนี้ควรจะเลือกแบรนด์ที่ไว้ใจได้ด้วยนะครับอย่าเลือกแค่ราคาถูกอย่างเดียวต่อมาทรายแบบย่อยสลายปัจจุบันทรายประเภทนี้ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆเพราะเป็นทรายที่ปลอดภัยกับแมววงเล็บถ้าใช้แบรนด์ที่ได้มาตรฐานนะครับเพราะทรายชนิดนี้ส่วนมากจะทำจากพืชต่างๆซึ่งมาจากธรรมชาติแต่ก็ทำให้มีราคาสูงกว่าทรายเบนโทไนท์นั่นเองโดยทรายประเภทนี้ก็จะแบ่งตามพืชที่นำมาทำเช่นทรายไม้สนทรายชนิดนี้จะราคาถูกกว่าทรายย่อยสลายอื่นๆทำจากเศษไม้สนที่ขจัดสารตกค้างต่างๆด้วยความร้อนมาอัดเป็นแท่งแบบไม่เป็นแท่งก็มีข้อดีคือมีกลิ่นไม้มากรบกลิ่นฉี่ทั้งนี้หากขี้เลื่อยไม่ได้คุณภาพก็อันตรายอยู่ดีครับจึงต้องเลือกแบรนด์ที่ดีหน่อยซึ่งการทำความสะอาดทรายประเภทนี้นั้นเมื่อฉี่น้องแมวสัมผัสกับทรายไม้สนที่เป็นแท่งแล้วทรายไม้สนจะดูดซับฉี่และเริ่มพองตัวออกกลายเป็นผงไม้ทำให้ทรายประเภทนี้ควรใช้กับกระบะทราย2ชั้นเพื่อแยกผงไม้ออกจากแท่งนั่นเองครับทรายเต้าหู้เป็นทรายแบบย่อยสลายที่ได้รับความนิยมมากครับเพราะสามารถทิ้งลงชักโครกได้เหมาะกับการเลี้ยงแมวในคอนโดทรายแบบนี้มีให้เลือกหลายสีหลายกลิ่นเพื่อช่วยกลบกลิ่นอึฉี่ของน้องแต่ทรายชนิดนี้ยังมีปัญหาเรื่องการจับตัวอยู่บ้างขึ้นอยู่กับคุณภาพการผลิตทำให้เกรดดีๆก็ยังมีราคาสูงอยู่ครับทรายจากกระดาษรีไซเคิลอันนี้ฮิตในญี่ปุ่นมาก่อนทรายเต้าหู้เพราะราคาถูกย่อยได้แต่จับตัวไม่อยู่และเก็บกลิ่นไม่ค่อยดีบ้านเราเห็นมีนำเข้ามาบ้างแต่ราคาก็สูงเอาเรื่องเลยครับทรายข้าวโพดข้าวสาลีอาจหาซื้อในบ้านเรายากหน่อยนะครับแถมราคาก็สูงเอาการเพราะต้องยอมรับว่าทรายชนิดนี้สามารถเก็บกลิ่นดีทิ้งห้องน้ำได้สะดวกแมวกินได้
แต่ทั้งนี้ข้าวโพดก็ไม่ใช่สารอาหารที่ดีสำหรับสัตว์นะครับแถมยังล่อหนูให้ออกมาป้วนเปี้ยนเต็มไปอีกด้วยทรายเปลือกวอลนัทน่าจะเป็นทรายที่พรีเมียมที่สุดแล้วตอนนี้เพราะปลอดภัยกับแมวฝุ่นแทบจะไม่มีจับตัวดีขจัดกลิ่นยอดเยี่ยมทิ้งชักโครกได้ย่อยสลายเร็วติดอยู่แค่เรื่องเดียวคือราคาสูงเอามากๆแต่ถ้ามีกำลังก็แนะนำให้ใช้เลยครับทรายจากหญ้าอันนี้ก็ดีพอๆกับวอลนัทราคาสูสีกันอาจจะมีกลิ่นคันๆจมูกนิดหน่อยบอกไม่ถูกแต่ก็ปลอดภัยกับแมวเป็นตัวเลือกที่ดีอีกอันหนึ่งครับสุดท้ายทรายคริสตัลหรือซิลิก้าเจลเหมาะกับคนที่ไม่ชอบฝุ่นจากทรายแมวเลยไม่ว่ากรณีใดๆเพราะเป็นเมล็ดคริสตัลไม่มีฝุ่นสามารถดูดซับของเหลวเข้าไปในตัวทำให้ไม่ต้องมาคอยนั่งตักฉี่ทิ้งบ่อยๆและเมื่อเม็ดคริสตัลดูดซับของเหลวเข้าไปเต็มที่ก็จะมีสีเหลืองถ้าปล่อยไว้กลิ่นจะตามมาค่อนข้างรุนแรงทีเดียวแต่จุดเด่นของทรายชนิดนี้คือสามารถนำไปล้างทำความสะอาดตากแดดแล้วกลับมาใช้ใหม่ได้ใครที่อยากประหยัดอาจจะชอบจุดนี้เป็นพิเศษครับเรียกได้ว่าทรายแมวแต่ละประเภทก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปทั้งนี้การเลือกประเภทไหนนั้นส่วนหนึ่งต้องขึ้นอยู่กับน้องแมวด้วยเพราะว่าแมวแต่ละตัวมีความชอบที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลิ่นน้อยไปหรือแรงไปขนาดของทรายที่แมวบางตัวอาจจะชอบทรายเม็ดใหญ่แต่บางตัวก็อาจจะยืนได้ลำบากในขณะถ่ายขณะที่ทรายเม็ดเล็กซึ่งจะมีความละเอียดคล้ายกับเม็ดทรายอ่อนโยนต่ออุ้งเท้าของแมวแต่แมวบางตัวอาจจะไม่ชอบสัมผัสในลักษณะนี้ครับดังนั้นเราควรเช็คพฤติกรรมการเข้าห้องน้ำอย่างต่อเนื่องว่าน้องๆเขาชอบใช้แบบไหนมากกว่ากันกุญแจสำคัญคือต้องทำให้น้องๆมีความสุขกายและสบายใจแต่ย้ำนิดนึงว่าคนที่มีกำลังหน่อยก็อยากให้เลือกทรายที่ได้มาตรฐานเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับแมวและคนเลี้ยงกรณีที่ใช้ทรายไม่ดีนั้นไม่คุ้มกับเงินที่เราประหยัดเลยเพราะโรคของแมวตอนป่วยนี่น่ากลัวมากๆครับทั้งโรคปอดโรคระบบทางเดินหายใจโรคผิวหนังและอื่นๆอีกมากมายเลยครับสุดท้ายนี้อย่าลืมสนับสนุนเราด้วยการกดปุ่มไลค์ Subscribe และแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับทรายแมวในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี่เลยครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ